สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช anel เฟิร์นทาโร่นะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยที่เฟิร์นทำนะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่คลิกเข้ามาชมคลิปนี้กันนะคะซึ่งคอนเทนต์ของช anel เฟิร์นทาโร่นี้นะคะก็จะเป็นการ unbox flip through นะคะแล้วก็รีวิวทาโร่เด็กและก็จะมีการอ่านไพ่ทาโร่มีพิก a เด็กพิก a คาร์ดด้วยนะคะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เฟิร์นเอาทาโร่เด็กไหนเนี่ยมาอันบ็อกซ์ให้ดูมาฟลิป through มารีวิวก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะเข้ามาได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะเพื่อเป็นการเอาไปพิจารณาเนาะก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ได้เห็นว่าด้านในเป็นยังไงแต่ละไพ่เป็นยังไงคือบางคนเนี่ยมันจะถูกจริตกับไพ่แต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะซึ่งถ้าดูแล้วมันรู้สึกว่ามันใช่สไตล์ของเรามันเป็นอะไรที่เราชอบอะไรเงี้ยจะได้ตัดสินใจซื้อส่วนถ้าเราแบบว่าไม่ได้มีการดูข้อมูลไม่ได้มีการเห็นมาก่อนว่าไพ่หน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าซื้อไปแล้วปรากฏว่าไม่ถูกจริตอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะคะโอเคค่ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะผ่านมา2 นาทีแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะซึ่งเด็กวันนี้นะคะที่เฟิร์นจะนำมาflip through แล้วก็รีวิวให้ดูนะคะจะเป็นOK Tarot The Simple Deck for Everyone โดย Adam J. Kurtz นะคะก็ชื่อตามไทเทลของวิดีโอเลยซึ่งคุณ Adam J. Kurtz เนี่ยก็คือเดี๋ยวขอเลื่อนแท่นกิตติมศักดิ์ออกไปก่อนนะคะโอเคคุณอดัม เจ เคิร์ตส์เนี่ยนะคะก็คือเป็นชาวแคนาเดียนนะคะจากเมืองโตรอนโตแต่ว่าตอนนี้เขาก็อาศัยอยู่ที่อเมริกากับสามีนะคะซึ่งขอเล่าประวัติคร่าวๆว่าเด็กนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจากใน Kickstarter นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Kickstarter คืออะไร Kickstarter เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะคะสำหรับให้ผู้ที่มีไอเดียเป็น Creative Creator whatever นะคะก็คือสามารถนำโปรเจกต์ของตัวเองเนี่ยไปลงโชว์เคสไว้ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะเพื่อเป็นการระดมทุนแล้วก็ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาแบ็กก็คืออาจจะแบ็กโดยที่ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลยแต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นสินค้าอย่างเช่นเป็นการ์ดเป็นทาโรตเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีเหมือนเป็นแพ็กเกจให้เลือกว่าถ้าเราโดเนทเงินจำนวนเท่านี้นะคะก็จะได้เด็ก1 อันอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าโดเนทอีกราคาหนึ่งสูงขึ้นมาหน่อยก็อาจจะได้ทั้งเด็กได้ทั้งซูเวเนียอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปใน Kickstarter ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะคะก็มีเด็กหลายเด็กเลยที่ตอนนี้กำลังระดมทุนกันอยู่นะคะโอเคทีนี้เรามาดูเจ้าโอเคทารอตโอเคทาโร่นะคะเด็กนี้กันนะคะก็ตัวกล่องนะคะเป็นซูมไหมซูมหน่อยซูมไม่ซูมไม่ซูมเฉยไม่เป็นไรนะคะเป็นกล่องกระดาษแข็งนะคะนี่แล้วก็ด้านหลังมีเขียนว่า it's not perfect but it's okay นะคะนี่เคาะให้ดูถึงความแน่นปึกของกล่องนะคะโอเคเรามาดูด้านในกันใต้ฝาไม่มีอะไรนะคะนี่อุ้ยน่ารักมากเลยดูสิอันนี้เป็นรูปวอนนะคะรูป pentacle sword แล้วก็คัพนะคะเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนาชอบมากค่ะให้ความรู้สึกที่มันไม่ชีพนะคะโอเคมาดูด้านในกันขอจัดระเบียบสักครู่ค่ะ
ค่ะ ก็ด้านในนะคะเปิดมาสิ่งแรกที่เจอนะคะก็มีไกด์บุ๊กนะคะซึ่งไกด์บุ๊กเนี้ยมีจำนวนทั้งหมด48หน้าค่ะข้างในเป็นยังไงบ้างมาลองดูกันตัวสันนะคะเป็นกระดาษแข็งด้านในก็เป็นขาวดำล้วนนะคะไม่มีสีโอเคคือเล่มเนี้ยหมายถึงว่าไกด์บุ๊กนะคะคนที่เป็นคนเขียนคีย์เวิร์ดข้างในเนี่ยคือคุณเคลซี่แอนเดอร์สันนะคะแต่ว่า illustration เนี่ย by Adam J. Kurtz หรือ Adam J.K. นะคะโอเคมาดู tables of content นะคะก็จะมีเรื่องของมีกล่าวต้อนรับมี introduction to interpretation การตีความนะคะ major arcana minor นะคะแล้วก็สูตรต่างๆนะคะเสร็จแล้วก็มี suggested further reading ด้วยอันนี้เฟิร์นชอบมากเลยนะคะเฟิร์นได้มีการพลิกไปดูแล้วรอบหนึ่งก็คือเขาจะมีหนังสือแนะนำสำหรับคนที่เป็น beginner เนี่ยให้ได้ไปหาอ่านเพื่อที่จะได้เข้าใจความหมายแล้วก็เหมือนกับว่า get used to tarot reading มากขึ้นนะคะลองดูกันข้างในหน้านี้นะคะก็จะเป็นเหมือนสารจากartist นะคะก็คือคุณอดัม JK นี่แหละแล้วก็จะมีการบอกวิธีการspread แบบ simple นะคะก็คือแบบ three card spreads นะคะก็จะrepresent past future past present and future นะคะเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการตีความนะคะ introduction to interpretation นะคะซึ่งเขาก็จะมีการบอกว่าเขาจะใช้วาดรูปที่ represent อันนี้เป็น page อันนี้เป็น knight เป็น queen แล้วก็ king ค่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็น major arcana นะคะลองดูนี่แต่ละอันก็จะมีคีย์เวิร์ดอยู่3คีย์เวิร์ดนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างอะไรดีเป็นสมมติอย่าง The Sun นะคะก็จะเป็น joy appreciation and success นะคะซึ่งสังเกตว่าเล่มนี้เนี่ยจะไม่มีความหมายการอ่านแบบ reversal นะคะดังนั้นก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อ่านแบบ reversal นะคะก็อาจจะต้องหาไกด์บุ๊กเล่มอื่นนะคะมาศึกษาประกอบนะคะต่อไปอันนี้จะเป็น minor arcana นะคะเริ่มต้นก็สุดศพวนไล่ไปเรื่อยๆสุดศพ cup สุดศพ swords แล้วก็จบลงที่สุดศพ pentacles นะคะส่วนด้านหลังตรงนี้ก็ที่ฟันบอกนะคะเขาจะมีเป็นหนังสือแนะนำสำหรับbeginner นะคะหรือว่าจริงๆไม่ต้อง beginner ก็ได้ก็คือเป็นคนที่มีประสบการณ์พอสมควรแล้วแต่ก็อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหมดหรือยังโอเคแล้วนี้ก็จะเป็นประวัติของคุณอดัม เจ เคิร์ตส์นะคะแล้วก็เรื่องของการตีความเนี่ยก็คือซึ่งจัดทำขึ้นโดยคุณเคลซี่แอนเดอร์สันนะคะเนี่ยในนี้ก็จะมีcontact ด้วยนะคะมี IG ด้วย YouTube เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามผลงานของทั้งสองท่านได้นะคะโอเคนี่ก็เป็นบุ๊กเลตนะคะต่อไปมีสติกเกอร์ให้ด้วยแหละ2อันเป็นสติกเกอร์บางๆนะคะน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้ The Star อันนี้ Eight of Wands นะคะก็คือตรงกับหน้าปกของกล่องนะคะน่ารักแต่ว่าถ้าใน Kickstarter เนี่ยมันเคยเห็นมาว่าถ้าสมมติแบบแพ็กเกจ
ที่ค่อนข้างสูงนิดนึงเนี่ยเขาจะมีแถมแบบเป็นสติกเกอร์แผ่นใหญ่ๆเลยแล้วก็มีสติกเกอร์เล็กๆๆๆหลายๆอันนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เหลือแล้ว หรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะต้องลองเข้าไปดูใน Kickstarter กันนะคะว่าโปรเจกต์นี้ยังอยู่หรือเปล่า แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าอยู่นะคะโอเค ตอนนี้เรามาดูการ์ดกันนะคะ การ์ดก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็คือไม่มีอาร์ตเวิร์กอะไรเป็นเพลนๆนะคะ แล้วเขาก็มีพลาสติกรัดมาด้วยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเค ทีนี้เรามา flip through กันนะคะ โอเค The Fool The Magician The High Priestess The Empress The Emperor The Hierophant The Lovers The Chariot Strength The Hermit The Wheel of Fortune Justice The Hanged One น่ารักดีค่ะ ปกติถ้าเป็น traditional เขาจะใช้คำว่า The Hanged Man ใช่ไหมคะ แต่เด็กนี้ใช้คำว่า The Hanged One Death เป็น Death ที่มุ้งมิ้งน่ารักมากเลย Temperance The Devil The Tower The Star The Moon The Sun Judgment The World จบไปแล้วนะคะสำหรับ Major Arcana อันนี้เป็น Minor ก็เริ่มต้นที่Suits of Cups นะคะ อันนี้แปลกตรงที่เขาเรียงไพ่มาแบบที่เริ่มต้นด้วยตัว King ก่อน แล้วเป็น Queen เป็น Knight เป็น Page แล้วก็ค่อยๆไล่จาก10ลงไปถึง Ace นะคะ
ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ Ace of Pentacles นะคะ ก็ผ่านไปแล้วกับการ flip through นะคะ ของ OK Tarot ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ส่วนตัวเฟิร์นเนี่ย ก็จะบอกว่าตั้งแต่ที่ได้เด็กนี้มาแล้วก็เห็นนะคะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นเด็กที่ positive มากเลยอะเหมือนให้ positive energy แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับ beginner นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนไม่ซับซ้อนเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในด้านคุณภาพนะคะ มาดูกันว่าการ์ดหนาขนาดไหน ก็การ์ดก็จะเป็นแบบเนี่ยนะคะ คือมันไม่ถึงกับหนามาก แต่ก็ไม่ได้แบบบางขนาดนั้น แล้วก็มีความลื่นๆนะคะ ด้านหลังจะลื่นน้อยกว่า แล้วก็ขอบด้านหลังมันจะเหมือนกับมี texture มีแบบเหมือนเขาไม่ได้ทำให้มันเรียบนะคะ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่าสนใจน่ารักนะคะมินิมอลสไตล์มากก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะเด็กเนี่ยฟันซื้อจาก Amazon นะคะตอนที่ฟันอยู่ที่นิวยอร์กนะคะก็ราคาจะอยู่ที่ไม่มีราคามีราคาไหมไม่มีแฮะจำราคาไม่ได้ค่ะทุกคนยังไงเดี๋ยวเฟิร์นจะ list ราคาไว้ให้ใน description นะคะแล้วก็จะมีใส่ลิงก์ของ Amazon นะคะแล้วก็อาจจะมีที่ Barnes and Noble อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ซึ่งในไทยเนี่ยก็น่าจะหาได้บ้างนะเฟิร์นไม่แน่ใจลองเดินดูตามAsia Book หรือ Kinokuniya อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีไหมนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะยังไงก็ฝากช anel ของเฟิร์นด้วยนะคะเฟิร์นจะขยันมาอัปเดตลงวิดีโอนะคะเกี่ยวกับการรีวิวการ flip through deck นะคะเพราะเฟิร์นเป็นคนที่ชอบสะสมนะตอนนี้ก็มีมากกว่า50เด็กแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อติชมอะไรยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าต้องการให้เฟิร์นเนี่ยเอาทาโร่เด็กไหนมา unbox flip through แล้วก็รีวิวให้ดูเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเช่นกันนะคะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย